ผมรู้สึกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ผมได้เที่ยวอย่างคนปกติที่สุดครับเหมือนนกบินเลยก็หลังจากที่ได้เดินทางไปกับพี่ๆเขาทั้ง3ทริปแล้วนะคะก็ได้พบว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนการไปกับเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะไปเหนื่อยด้วยกันไปอิ่มด้วยกันนะไปเสียวด้วยกันอาจจะมีบางคนมากกว่าเรานิดหน่อยนะคะช่วยผมด้วยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าไอ้บันจี้จัมป์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจว่ามันเหมือนลักษณะเหมือนโดดหอไม่คิดว่ามันจะไปแขวนอยู่บนกระเช้าสูงๆแล้วก็มีสลิงเส้นเดียวมัดตัวเราอะไรเงี้ยครับทีนี้มันพีคสุดตรงพี่เขาบอกเดี๋ยวมาเตรียมตัวพร้อมแล้วค่อยโดดครับทำตัวตามสบายเขาไม่ให้ผมโดดเขาผลักผมลงมามันเหมือนมันจะขาดมากเหวี่ยงวูบวูบอย่างเงี้ยช่วยผมด้วยไปโดดอีกไหมไปแต่ขอสักปีหน้านะแล้วก็ไปเล่นพาราไกดิ้งที่เกาะล้านอันนี้เป็นทริปที่ผมชอบมากเพราะมันเหมือนนกที่บินอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยเหมือนนกบินเลยปกติเราอยู่บนฟ้าก็อยู่บนเครื่องบินมันก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าไปพาราไกดิ้งเงี้ยมันก็จะได้แบบได้ยินเสียงลมที่อยู่รอบๆตัวเราได้ยินครูฝึกบรรยายให้ฟังว่าซ้ายขวาเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างชอบมากแล้วก็ประทับใจกับพาราไกดิ้งมากๆสนุกสนานค่ะกินกันกระจายปกติเราจะเป็นคนไม่กินเครื่องเทศแต่ว่าวันนั้นนะคะเปิดใจยอมลองทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้กินยากอย่างที่คิดเวลาเขามีหนังสือท่องเที่ยวเล่าเกี่ยวกับอินเดียก็จะนึกไม่ออกแต่พอวันนั้นนะคะกินไปก็นั่งคิดไปว่าเวลากินข้าวมีเมนูนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบทำให้เรานึกภาพออกวันนั้นประทับใจสมองวัวคือตอนแรกที่มินให้ลองชิมอะไรเงี้ยกินแล้วบอกเหมือนได้กลิ่นชีสก็บอกผักโขมอบชีสมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายมาเฉลยว่าแบบเฮ้ยมันคือสมองวัวแล้วว่าฮะเหรอมันคือสมองอะดีป่ะสมองวัวคือเหมือนเขาทำได้ดีมากมันไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นหรือมีอะไรที่เราจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยให้คิดอีกทีนะอาจจะขอคิดดูก่อน ประทับใจทั้งผู้ร่วมทริปด้วยแล้วก็ประทับใจทั้งในส่วนของความรู้ที่ได้รับรสชาติอาหารอะไรอย่างเงี้ยด้วยอิ่มไหมมาก ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ต้องเก็บทริปนี้ไว้เป็นทริปประทับใจอีกทริปหนึ่งของพี่เลยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาบรรยากาศข้างในแบบได้ยินเสียงออกซิเจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองมันตื่นเต้นเวลาครูพาลงไปลึกๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอามือผมไปจับทรายตรงพื้นผมก็เลยคิดว่ามันจะเหมือนทรายที่สครับหน้าใช้กับโฟมล้างหน้าหรือเปล่าผมก็เลยแอบกำมา1 กำแล้วก็มาถูหน้าตัวเองครับเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเว้ยมันแสบมากครับมันล่องลอยเราอยากจะเคลื่อนไหวไปในที่ที่เราอยากจะไปเราอยากจะดีดตัวขึ้นหรือทำตัวต่ำลงอย่างเงี้ยเราทำได้หมดมันเป็นมิติใหม่ที่ให้ผมซึ่งเป็นคนตาบอดได้รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันสนุกตรงที่ปกติเดินพื้นราบธรรมดาเนี่ยมันก็ท้าทายละการที่คนตาบอดจะปีนเขาจะเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยคนที่สำคัญก็คือคนนำทางซึ่งผมให้เครดิตกับทั้งพี่มิ้นทั้งน้องแชร์น้องคัจจังพี่โอปอเนี่ยเขาเก่งมากซึ่งถ้าพลาดมาแม้แต่ก้าวเดียวนั่นคือความตายหรือการบาดเจ็บของผมทันทีคือให้เรายืนชิดฝั่งขวาเราไว้ที่เป็นก้อนหินให้เราแบบซ้ายพี่เนี้ยขวาพี่เนี้ยขวาซ้ายเนี่ยบรรยากาศที่เราขึ้นไปถึงยอดเขาเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จอีกระดับหนึ่งเราขึ้นมาถึงได้นะถามว่าสิ่งที่คนตาบอดปีนขึ้นไปทำอะไรคนตาบอดเห็นอะไรเห็นวิวอะไรหรือเปล่าไม่เห็นครับแต่มันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นถึงแม้ว่าเราทั่วไปเนี่ยธรรมชาติมันจะสร้างมาให้เราเป็นคนพิการแต่สิ่งเหล่านั้นธรรมชาติก็ไม่ใจร้ายกับเราสมดยังหลงเหลือสิ่งให้เราได้สัมผัสนั่นก็คือเราได้กลิ่นเราได้ยินเราได้รู้รสและมากไปกว่านั้นผมคิดว่าเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เราได้แลกเปลี่ยนความสุขเมื่อเรามีความสุขคนที่พาเราไปเขาก็มีความสุขสิ่งที่ผมได้จากทริปนี้เลยนะครับก็คือได้เปลี่ยนมุมมองที่ตอนแรกเรากังวลมากว่าเราจะดูแลเขาได้ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราได้รู้จักเขาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องดูแลเขาเลยครับตอนแรกเราคิดว่าเขาจะทำนั่นไม่ได้เขาจะทำนี่ไม่ได้พอเราไปถ่ายจริงๆเขาเหมือนคนปกติเลยที่เขาทำกิจกรรมได้เขาหันมองกล้องเขาหันมองหน้าคุยกับคนอื่นมันเกินขีดความสามารถที่เราคิดเอาไว้ตอนต้นมากเลยว่าเขาทำไม่ได้จากที่ตอนแรกเริ่มทริปเราคิดว่าโอ้ยพี่เขาตาบอดมันมีความกังวลอะไรต่างๆมากมายนะมีเส้นแบ่งแยกพอจบทริปปุ๊บก็แค่ตาบอดเราก็เหมือนกัน
รู้สึกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ผมได้เที่ยวอย่างคนปกติที่สุดครับถ้ามันเป็นการดูแลคนตาบอดซะเป็นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแค่พาคนตาบอดมาเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวกับคนตาบอดครับประทับใจทุกคนในทริปเลยที่แบบว่าดูแลเราเหมือนเพื่อนคนหนึ่งไม่ได้แบบว่าเราเป็นคนตาบอดในกลุ่มสงสารได้เรารู้ว่าสังคมไทยเนี่ยเรามีความสงสารผู้ที่อ่อนแอกว่าแต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยคนพิการที่คุณเห็นน่ะเขาอาจจะมีศักยภาพที่อยู่ภายในถ้าคุณได้เรียนรู้แล้วคุณจะรู้จักเขามากขึ้นนะคะลองเปิดใจกล้าเข้ามาพูดคุยกันเผื่อสุดท้ายเราอาจจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมันจะไม่มีคำว่าภาระมันจะไม่มีคำว่าจุดเด่นจุดด้อยวันนี้เราได้พิสูจน์ด้วยการที่ไปทริปกับไอรวมอโลนแล้วว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปลี่ยนทัศนคติของคุณแล้วหรือยังว่าคนตาบอดของคุณมันควรจะเป็นยังไงในอนาคตครับขอบคุณครับมินว่าการเดินทางครั้งนี้นะคะก็ได้พิสูจน์แล้วว่าจริงๆแล้วการเดินทางไม่ถูกจำกัดที่เพศที่วัยที่มองเห็นหรือว่ามองไม่เห็นแต่การเดินทางเป็นของทุกคนที่มีความกล้าเป็นความกล้าที่จะเอาชนะความกลัวที่มีอยู่ค่ะเป็นความกล้าที่จะก้าวออกนอกขอบเขตความสบายใจของตัวเองแล้วออกไปค้นหาสิ่งใหม่และความกล้านี้แหละที่มันเป็นพลังสำคัญที่สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้ด้วยแล้วมินก็หวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปเหล่านี้จบแล้วทุกคนจะได้ความกล้านั้นแล้วก็ออกเดินทางไปค้นหาประสบการณ์ของตัวเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะมินก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง5คนนะแล้วก็น้องช่างภาพ2คนนะคะที่ไปร่วมสนุกด้วยกันนะและที่ลืมไม่ได้นะคะคือผู้ที่สนับสนุนการเดินทางทำให้การเดินทางครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะก็ทั้ง Reddy นะ Bands Diving Resort นะคะและที่สำคัญเลยก็คือ Samsung ค่ะที่เราไปด้วยกันทุกที่นะก็เอาเป็นว่าครั้งหน้าจะไปไหนหรือจะไปทำอะไรก็รอติดตามค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ